นะพระเนาะไม่มีร้านไหนขายปิ้งไก่ ก๋วยเตี๋ยวนิ้วก๋วยเตี๋ยวน่ากินอยู่นะสิบอกกล้วยหน่อยใหญ่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรากินก็เจ๊งแล้วตอนนี้ จะใส่ในนี้ ตรงนี้เลยที่เรากินตอนนั้นน่ะร้านขายของไงปิดประตู หมดเลย มียุร้านขายตำอยู่ตรงข้างบนแต่บอกหูเขาจะมาขายยังต้องทำหมุนไล่กายเนาะ
ลิงก็ยังมามีอยู่บ่ลิงลิงก็ยังมีอยู่บ่อยนางวิยันมาญาติท่านญาตินี่คือบ้างนั้น มันบอกว่าห้ามเล่นน้ำ บอกกี่ตัวเล็กหน่อยสัก โอ้มือนี้ก็ลงมาแล้ว พรุ่งนี้ฟรีอีกอย่างลงมา ลิง ลิงอันนี้โอ้ ลิงอะลิง ลิงไงวิวทิวทัศน์หัวใหญ่เดี๋ยวจะถอยเข้า โอ้มาไก่เลย เขามาเที่ยวไงตรงนี้ไหมหรือริมนู่น นี่แหละนี่แหละ ริมนู่นนะหรือริมนี่ดียาย อันใด หรือริมนี่ดี ใดก็ได้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตรงนี้ไม่ดีเดี๋ยวดูวิวให้หน่อยตรงนี้ก็ดีก่อนได้มองดูวิวทางนู้น ทางใดลูก ข้างหลัง